เป็นความใฝ่ฝันมานานว่าสักครั้งในชีวิตอยากจะเทรคขึ้นเทือกเขาหิมาลัยเพื่อสัมผัสธรรมชาติที่สวยงามอันเรื่องชื่อสัมผัสวัฒนธรรมที่แตกต่างท้าทายพละกำลังและจิตใจตัวเองแต่กว่าจะหาเวลาที่เหมาะได้อายุก็ขึ้นเลข5ไปซะละก็ลังเลกับสภาพร่างกายตัวเองอีกว่าจะไหวไหมน้องจะทนลำบากได้ไหมคิดกลับไปมาอยู่นานท้ายสุดก็บอกตัวเองว่าถ้าไม่ลองก็ไม่รู้สิ่งแรกที่ทำหลังจากตัดสินใจก็คือซ้อมวิ่งค่ะปกติก็วิ่งอยู่แล้วแต่ไม่ค่อยสม่ำเสมอเท่าไหร่ก็พยายามทำให้สม่ำเสมอขึ้นแต่โชคไม่ดีต้องเกิดเป็นฝีอักเสบขึ้นที่ขาก่อนเดินทางทำให้ต้องพักขาอยู่พักใหญ่ทำให้รู้สึกว่าตัวเองเตรียมร่างกายได้แค่ 70% จากที่คาดไว้เท่านั้นก่อนเดินทางก็เตรียมอุปกรณ์ทุกอย่างที่จำเป็นสำหรับการเทรคให้พร้อมมีเหลือดีกว่าขาดค่ะและแล้วก็ถึงวันที่เริ่มออกเดินทางพวกเรา3คนพ่อแม่ลูกเดินทางด้วยสายการบินไทยแอร์เวย์บินตรงจากสุวรรณภูมิถึงสนามบินตรีภูวันที่กาฐมานดุใช้เวลาประมาณ3 ชั่วโมงครึ่งเราเดินทางมาถึงสนามบินตรีภูวันประมาณเที่ยงครึ่งตามเวลาท้องถิ่นซึ่งเวลาที่นี่ช้ากว่าประเทศไทย1 ชั่วโมง 15 นาทีมาถึงก็มีรถจากทางโรงแรมมารอรับซึ่งเป็นบริการฟรีจากทางโรงแรมซึ่งเอาของเราเข้าพักที่ Magnificent Hotel เป็นโรงแรมเล็กๆในย่านทามิลเราจองห้องพักสำหรับ3 คนแต่ทางโรงแรมก็น่ารักมากอัปเกรดห้องให้เราเป็นแบบ Family Room ที่มีห้องนอนแยก2 ห้องสะอาดสะดวกสบายดีมากเลยค่ะราคาก็ไม่แพงแค่ประมาณ 1,900 บาทต่อคืนช่วงเย็นเราก็ออกมาเดินเล่นที่ตลาดทามิลเดินจากโรงแรมมาไม่ถึง200 เมตรเราก็จัดการซื้อยาไดอะม็อกซ์กับออกซิเจนกระป๋องทันทีตลาดที่นี่มีอุปกรณ์สำหรับเทคทุกอย่างใครเตรียมของมาไม่ครบไม่ต้องกลัวนะคะมาหาซื้อเอาที่นี่ได้ราคาไม่แพงเลยค่ะวันรุ่งขึ้นไกด์มารับเราพาไปสถานีรถบัสเพื่อเดินทางไปเมืองโพคารากำหนดรถออก7 โมงเช้าเราจองตั๋วรถแบบ VIP Tourist Bus ในราคา15 เหรียญหรือประมาณ550 บาทต่อคนแต่ตอนแรกไกด์พาเราขึ้นผิดคันทำเอางงกันว่าเอ๊ะทำไมรถดูไม่ค่อยตรงปกแต่ท้ายสุดก็ตรงปกดีค่ะขำๆกันไปส่วนไกด์ก็จะไปเจอเราอีกทีที่โรงแรมในโพคาราในเช้าวันถัดไปเพื่อมารับไปเริ่มเทรคกัน ขากลับกาฐมานดุเราแพลนจะนั่งเครื่องบินกลับที่เราเลือกนั่งรถบัสกลับไปเพราะอยากจะนั่งชมบ้านเมืองดูวิวข้างทางไปเรื่อยๆด้วยกันค่ะนั่งรถกันไปชั่วโมงกว่าๆรถก็แวะจอดให้เราเข้าห้องน้ำและพักทานอาหารเช้าง่ายๆก็ซื้อยืนทานกันตรงนั้นเลยค่ะ आलू तरकारी एउटाรถวิ่งตามเทือกเขาไปเรื่อยๆ ถนนค่อนข้างแคบขรุขระและมีงานก่อสร้างถนนไปเกือบตลอดทาง รถจึงไปได้ค่อนข้างช้า พอช่วงเที่ยงรถก็จอดให้เราแวะทานอาหารกลางวัน
จุดนี้จอดให้นานหน่อยประมาณ 30 นาที อาหารดูน่ากินทีเดียว เลือกตักเองได้ตามใจชอบ ราคาจานละ 500 รูปีหรือประมาณ 140 บาท จากนั้นเราก็เดินทางต่อ รถมีจอดให้แวะเข้าห้องน้ำเป็นช่วงๆ ถึงโพคาราก็ใช้เวลาไปประมาณ 8 ชั่วโมงได้ เราก็เรียกแท็กซี่เข้าโรงแรมที่จองไว้ คืนนี้เราพักที่โฮเทล ABC ราคาประมาณ 1,500 บาทต่อคืน โรงแรมที่โพคาราเราจองไว้แบบสำหรับ3 คน เป็นทริปเปอร์รูมมีเตียงแยกให้3 เตียงเลย ก็ห้องกระทัดรัด ช่วงเย็นเราก็ออกไปเดินเล่นแถวถนนคนเดินใกล้ๆ มีร้านขายของมากมาย รวมทั้งอุปกรณ์สำหรับเทรคด้วย แล้วก็เดินเล่นไปชมวิวริมทะเลสาบซีว่า จากนั้นก็หามื้อเย็นทานกันง่ายๆแถวนั้น ซึ่งทั้งหมดอยู่ในระยะที่เดินจากที่พักได้หมดค่ะ เราก็ต้องถ่ายรูปถ่ายแมงมุมมาคุยดีกว่าไหมถ้าอยากกินอันไหน วันแรกของการเริ่มเทรคก็มาถึง แอบตื่นเต้นนิดๆตามภาษาคนไม่เคย ไกด์มารับเราหลังทานอาหารเช้าเสร็จ นั่งรถกันไปประมาณ 45 นาทีได้ค่ะ summer season that really started now. That's อันนี้คือจุดที่เราเอ่อ จะต้องเริ่มเดินเองกันเลยค่ะเลิกเดินแล้วนะครับ โอ้ ไปไหน ไม่เดิน ก็เรามากันช่วงกลางเดือนพฤษภาคม ซึ่งเพิ่งหลุดช่วงไฮซีซั่นของที่นี่ และเริ่มเข้าหน้าฝน วันแรกอากาศร้อน แดดแรงพอสมควร เราก็เดินผ่านชุมชนไปเรื่อยๆ เดินไปถ่ายรูปเล่นไปคุยกันไป ชมวิวไปเรื่อยๆ เพลินมากเลยค่ะ ทางเดินช่วงนี้ยังไม่ค่อยชันเท่าไหร่ โอ้ลมเย็น เดินกันมาได้2 ชั่วโมงกว่าๆ ก็ถึงจุดแวะพักทานอาหารกลางวันกันค่ะ มีเมนูให้เลือกสั่งหลายอย่างอยู่นะคะ ผัดหมี่ เขามีผักดองด้วยนะครับ นี่ดอกกระหล่ำดอง
หลังจากเติมพลังกันแล้ว เราก็เดินกันต่ออีกชั่วโมงกว่าๆก็ถึงที่พักคืนแรกของเราที่ดูลาวีเพราะไม่ใช่ช่วงไฮซีซั่นที่พักทุกที่เงียบมากแทบจะมีแต่กลุ่มของเราเข้าพักแคมป์ที่เราจะพักคืนนี้นะคะให้ดูห้องพักเรานะคะมีห้องน้ำมีชาวเวอร์มีชักโครกมีอ่างล้างหน้าโอเคเลยเพลินเลยอ่ะยิ่งรูปคอมันอย่างนั้นอันนี้ก็เตรียมทานมื้อเย็นที่พักนะคะเขาก็จะมีเมนูมาให้เราก็สามารถเลือกได้ว่าจะสั่งอะไรในเมนูพิซซ่าวันที่ 2ของการเทรคก็เริ่มหลังจากเสร็จสิ้นมื้อเช้าทันทีเป้าหมายวันนี้คือไปให้ถึงโลแคมป์วันนี้เดินไปตามแนวป่ารู้สึกทางเดินชันขึ้นเรื่อยๆเลยเหนื่อยง่ายขึ้นค่ะก็ค่อยๆไปเหนื่อยมากก็หยุดพักเป็นระยะไปพยายามไม่เร่งตัวเองค่ะชอบความเขียวชอุ่มของป่ามากเดินไปเรื่อยๆถึงจะเหนื่อยแต่ก็รู้สึกสดชื่นมากค่ะมาทักทายน้องควายเดินเข้ามาทักทายเดินไปเปิดเพลงไปฟังเพลงไปฟินค่ะมีวัดอยู่ข้างบนด้วยค่ะวันนี้สังเกตดูเราไม่มีเพื่อนร่วมทางเลยค่ะเห็นแต่กลุ่มเราเองเท่านั้นคนอื่นก็หายไปไหนกันหมดเนี่ยเงียบมากช่วงเช้านี้เราพากันเดินร่วม4 ชั่วโมงได้ถึงจะถึงจุดพักทานอาหารกลางวันที่ Forest Camp
ถึงแล้วครับ Forest Camp ที่เราจะแวะกินข้าวกลางวันกัน โอ้ตอนนี้ต้องบอกเลยว่า หิวสุดๆพอมาถึงตรงจุดที่เราแวะพักทานอาหารกลางวันนะคะ ก็ฝนค่ะ มาเลยประมาณนี้ เมื่อกี้ดูตัว forecast ในแอปก็บอกว่าน่าจะมีฝนเบาๆอย่างเงี้ยไปจนถึงประมาณสัก6 โมงถึงทุ่มนึงเลย แสดงว่าเดี๋ยวเราก็คงต้องเดินลุยฝนกันไปที่พักที่โลแคมป์ล่ะค่ะ ก็เดี๋ยวค่อยๆไปกันเนาะ หลังทานอาหารเสร็จเราก็ไปกันต่อ เพราะยังอีกไกล ฝนเริ่ม กว่า หยุ จะ ดแล้ว ถึ ครับ งก็ใส่ชุดกันฝนเดินลุยฝนกันไปพื้นทางเดินค่อนข้างแข็งแน่น แม้ฝนจะตกก็เดินไม่ลำบากนะแต่ก็ต้องระวังลื่นอาศัยไม้ค้ำช่วยได้มากๆเลยค่ะ เดินกลางสายฝนอากาศก็เย็นมากลงไปอีก ก็พากันจ้ำเร็วกว่าตอนช่วงเช้าเพราะอยากถึงเร็วๆเดินอีก 3-4 ชั่วโมงเลยกว่าจะถึงที่พัก วันนี้ต้องบอกว่าเจอของจริงแล้วเหนื่อยสุดๆเลยค่ะ บ๊ายบายอะไรเนาะเป็นเด็กมันรับไม่ได้ จะตีกูมองทางดิถึงบอกอย่ามัวแต่ห่วงเพราะว่าโคง ถึงแล้วหลังจากบริจาคเลือดที่ท่านะคะตรงนี้ กัดตรงไหนไม่กัดมากัดใต้คาง มีไฟนะเลยอะไร ที่พักตั้งแต่คืนนี้ไปก็ไม่มีห้องน้ำส่วนตัวแล้วค่ะ ต้องใช้ห้องน้ำรวมกันด้านนอก เราก็งดอาบน้ำเพราะน้ำเย็นมาก ถึงซื้อน้ำร้อนมาผสมอาบก็ไม่สะดวก เราใช้ทิชชู่เปียกทำความสะอาดร่างกายเอา มีประโยชน์มากๆ แนะนำให้พกมาอย่างยิ่ง รู้สึกสดชื่นไม่ต่างจากอาบน้ำเลยค่ะ เดี๋ยวมาดูที่พักที่โลแคมป์นะคะ ที่เรามาพักกันเมื่อคืนนี้นะคะบรรยากาศก็จะประมาณนี้ อันนี้คือเป็นบรรยากาศตอนเช้าเพิ่งตื่นนอนกัน หลังจากเมื่อตอนบ่ายกับตอนกลางคืนก็ฝนตกมาตลอดเลยนะคะ พวกเราก็พักกันตรงเนี่ยห้องที่มีเสื้อกันฝนตากอยู่ตรงนั้นนะคะ ตอนนี้อากาศก็ค่อนข้างเย็นหนาวเลยแหละ เมื่อวานก็เปียกกันมาล็อกมาแลกพอสมควร ก็โอเคมาถึงที่พักได้ต้องปรับตัวกันไปค่ะ อุ่นไหม
อุ่นเนาะ light breakfast เนาะเป็นชุดอาหารเช้าอันนี้หน้าตาดูเหมือนปลาท่องโกในปาน แล้วก็ไข่ดาว แล้วก็เครื่องเคียง แล้วก็เครื่องดื่ม อันนี้ของพ่อขออะไรที่มันหนักๆแล้วกันก็จัดไปเลยดาวบัตรของลูกชายเหมือนของแม่ครับ น่ากินมาก วันที่ 3 ของการเดิน เริ่มหลังอาหารเช้าทันที วันนี้เป้าหมายคือที่ไฮแคมป์ค่ะ แล้วก็พากันเดินผ่านแนวป่าไปเรื่อยๆ ป่าสมบูรณ์แล้วก็ชุ่มชื้นมาก สีเขียวของมอส ใบไม้กีบดอกไม้ตัดกันสวยงามมากๆ จนเราต้องคอยหยุดแวะถ่ายรูปกันบ่อยๆ วันนี้ก็เริ่มพบเจอเพื่อนร่วมทางคนอื่นๆบ้างแล้วค่ะ 800 ಪುಟವನ್ನು ನೋಡಲ್ಲ 800 ಪುಟವನ್ನು ನೋಡಲ್ಲเรามีเจ้าบ้านมารอรับนะน่ารักค่ะ ทักมันนามัสเต ฮัลโหล เดี๋ยวถ่ายรูปให้
อหลุดจากแนวป่า ก็เดินเลียบแนวเขาไปเรื่อยๆ เดินไปชมวิวไปไม่รู้เบื่อเลยค่ะ แต่ก็เหนื่อยง่ายขึ้น เริ่มรู้สึกหายใจได้ไม่ค่อยเต็มปอดเท่าไหร่เพราะออกซิเจนค่อนข้างเบาบางค่ะ ตอนนี้ใกล้จะถึงไฮแคมป์แล้วค่ะ ต้องเดินไปหยุดไปเป็นพักๆ รู้สึก ฟังจากเสียงหายใจก็รู้เนาะ ออกซิเจนค่อนข้างเบาบางเลยเหนื่อยง่ายมากเลย อันนี้คือที่พักของเรานะคะ คืนนี้ที่ไฮแคมป์วันนี้ใช้เวลาเดินไม่นานเท่าไหร่ แต่ว่าก็ค่อนข้างเหนื่อยเพราะว่าออกซิเจนค่อนข้างเบาบาง เวลาเดินขึ้นโดยช่วงที่ต้องขึ้นบันไดเนี่ยโอ้โห ต้องปรับลมหายใจกันเป็นระยะ ช่วงก่อนฝนตกหมอกลงเยอะมากจนมองไม่เห็นวิวเลย แต่พอหลังฝนตกหมอกจางลงอยู่ๆก็เหมือนมีภูเขาขนาดใหญ่วาบขึ้นมาต่อหน้าต่อตา มันดูมหัศจรรย์มากเลยค่ะ มื้อเย็นวันนี้ผ่อนคลายมาก พอได้พักเยอะ น้องไกด์ก็ช่วยสร้างบรรยากาศด้วยดนตรีที่สนุกสนานคืนเคงกันสุดๆน่ารักมากค่ะ นี่อันนี้คือเตรียมพร้อมกำลังจะเดินขึ้นไปที่วิวพอยต์นะคะ ของวันที่ 4 ไกด์นัดเราตอนตี 3:30 มืดมากทุกคนพร้อมเตรียมรับความหนาว อะไรนะ ไฟฉายคาดหัวจำเป็นมากสำหรับช่วงเวลานี้ เพราะมันมืดมาก เมื่อคืนช่วงเที่ยงคืนแม่นกตื่นขึ้นมาเพราะรู้สึกอึดอัดเจ็บแน่นที่หน้าอกเล็กน้อย รู้เลยว่านี่คืออาการ AMS เลยลุกขึ้นมากินยาไดอะม็อกซ์กับสูดออกซิเจนกระป๋อง รู้สึกดีขึ้นเยอะนอนต่อได้ เมื่อคืนเลยนอนน้อยมาก รู้ตัวเลยว่าต้องเหนื่อยง่ายมาก Yeah, the banner. You need it? Yeah. ช่วงนี้เป็นการเดินที่สูงชันมาก ชันที่สุดในทริปแล้วค่ะ เดินไปหอบไป ต้องหยุดหอบหายใจก่อนขึ้นบันไดทุกครั้ง
เดินมาพักเดินตรงเพลิงเล็กๆ มองขึ้นไปบนยอดเขา ทั้งสูง ทั้งชัน ทั้งไกล พ่อกับแม่ก็เริ่มถามกันเองว่า เราจะไปต่อหรือถอดใจดีเหนื่อยสุดๆ แต่หลังหยุดพักแรงก็เริ่มกลับมาก็ตัดสินใจไปต่อ บอกตัวเองว่าไปช้าๆเท่าที่ไหวก็พอ ไม่ทันพระอาทิตย์ขึ้นก็ช่างมันเถอะ ขอแค่ให้ถึง คนที่แข็งแรงน่าจะใช้เวลาเดินขึ้นแค่2 ชั่วโมง แต่พ่อกับแม่ใช้เวลาถึง3 ชั่วโมงกว่าๆเชียว แต่พอถึงวิวที่เห็นมันเกินบรรยายจริงๆ สตันไปเลยค่ะ ที่เหนื่อยแสนเหนื่อยก่อนหน้านี้ ไม่รู้มันหายไปไหนหมด รู้สึกดีใจที่ไม่ถอดใจกลางคัน ณ จุดนี้เราอยู่ที่ความสูง 4,200 เมตร วันนั้นฟ้าเปิดอยู่จนเกือบถึง7 โมงเช้า มากบรรยายไม่ถูกเลยอ่ะ ตอนขาลงหมอกก็ลงจัดจนมองวิวยากมากแล้ว โชคดีมากที่เรายังขึ้นไปทัน ขาลงสบายกว่าขาขึ้นมากมายเลยค่ะพกความหิวลงไปเต็ม กำลัง ที่ เดิ จัด นล ไป ง เล จาก ย จุดวิวพอยต์กันนะคะ ขาลงง่ายกว่าขาขึ้นเยอะเลย กลับมาถึงที่พักที่ไฮแคมป์แล้วค่ะ โอ้เหนื่อยสุดยอด พากันออกไปตอนประมาณตี3:45 กลับมาถึงตอนประมาณ9:15 โอ้ตอนขาขึ้นนี่ คิดว่าวิญญาณจะออกจากร่างแล้วค่ะ สุดยอดมากตอนนี้ร่างกายต้องการ energy ต้องการอะไรสักอย่างเติมลงในท้อง หลังอาหารเช้าเราก็เดินลงตรงไปที่ซิดนีย์เลย ช่วงบ่ายเราต้องเดินท่ามกลางสายฝน และฝนลูกเห็บที่หนาวเย็นทำให้วันนี้เราเดินไปทั้งหมดเกือบ11 ชั่วโมงได้ เป็นวันที่โหดสุดในทริปเหนื่อยอย่างไม่เคยเหนื่อยมาก่อนในชีวิต หมดแรงที่จะหยิบกล้องขึ้นมาถ่าย ถึงที่พักคือขาหมดแรงอย่างสิ้นเชิงเลยค่ะ ทำเวลา ใช่ป่ะ ใช่คนนั้นป่ะ ตอนเช้าเราพากันนั่งรถจิ๊บกลับเข้าโพคารา พอเห็นสภาพถนนขาลงเราก็เข้าใจทันทีว่าทำไมไกด์ถึงแนะให้เราลงมาที่ซิดนีย์ตั้งแต่เมื่อวาน เพื่อจะได้นั่งรถกลับแต่เช้า เพราะฝนน่าจะตกช่วงบ่าย ซึ่งอาจจะหารถที่มารับไม่ได้ เพราะมันจะอันตรายเกินไปถ้ารถต้องวิ่งในระหว่างฝนตก ดูสภาพถนนซะก่อนนะคะขาลง นี่ก็คือสาเหตุที่ว่าทำไมไกด์เราแนะนำให้เรา
รีบลงมาที่ตีนเขาเพื่อที่จะขึ้นรถจิ๊บกลับตอนเช้า ก็ถ้าช่วงบ่ายฝนตก แย่เลยรถจะไม่ยอมมารับ ระหว่างทางก็วิ่งผ่านชุมชนต่างๆ คนขับรถเห็นเด็กนักเรียนกำลังเดินไปเรียน ก็เรียกให้ติดรถไปด้วยกัน เด็กๆชอบขึ้นไปนั่งกันบนหลังคาและห้อยขาลงมา เป็นการแสดงน้ำใจและช่วยเหลือกันที่น่ารักมาก อยากดูมีลำธารด้วย ทริปเทคกิ้งครั้งแรกของครอบครัวเราก็จบลงอย่างสวยงาม ถึงแม้จะเหนื่อยแสนเหนื่อย แต่ก็เต็มไปด้วยความประทับใจไม่รู้